นค่ะน้ำท่วมต้องไปนิมนต์พระมาสวดคาถาไล่พายุไปผู้นำบ้านฉันแนะนำออกมาจากใจสวดมนต์ให้ไวพายุจะได้อ่อนแรงผู้นำบ้านฉันเป็นคนเก่งไม่เคยกลัวเกรงทุกเรื่องสบายโควิดรอบนั้นสวดมนต์ทุกคนปลอดภัยน้ำท่วมแทบตายแก้ง่ายๆแค่สวดมนต์เอาสวดนะโมตัสสะตัสสะภะคะวะโตสัพพิติโยโอคนไทยคงสุขใจล้ำพระสวดคาถาบาลีส่วนบ้านฉันก็จะจมน้ำพร้อมอโหสิกรรมอย่าให้น้ำท่วมปลักไฟอย่าเชี่ยวนะเดี๋ยวไฟดูดตายน้ำท่วมต้องไปนิมนต์พระมาสวดธรรมาสะดอกขอภัยผู้นำท่านชวนสวดด้วยความห่วงใยเกิดชาติในน้ำท่วมอย่าได้เจอกัน